บิตคอยแหมลงมาขนาดนี้เงียบเลยนะตายเลยดิคันอะอยากเล่าคือบิตคอยคลิปนี้จริงๆตอนแรกสายอยากจะตั้งชื่อว่าบิตคอย3ชาติ3ภพคือเอาอินสปิเรชันมาจากซีรีส์จีนที่มันป่าท้อ10 ลี้3ชาติ3ภพอะไรเงี้ยมันนานดีชอบในคอนเซปต์ความตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นวนไปวนมาเพราะมันเหมือนบิตคอยมากๆเลยค่ะที่แบบหูขยันตายสุดๆและเดี๋ยวคลิปเนี้ยไซก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังตั้งแต่บิตคอยอ่ะมันกำเนิดขึ้นมายังไงมันรุ่งเรืองขึ้นมายังไงมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่โดนรังเกียจโดนรังแกยังไงผ่านด่านเคราะห์ยังไงจนกระทั่งมันแบบรุ่งเรืองขึ้นมาได้แล้วล่าสุดมันก็แบบหัวทิ่มลงไปอีกซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวไซจะเล่าเรื่องราวของบิตคอยเป็นไทม์ไลน์ผ่านความขยันตายของมันเพราะว่าบิตคอยอ่ะตายซ้ำตายซากนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะสนับสนุนข้อมูล Bitcoin ทุกชาติทุกภพของช่อง Sai Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือว่าจะกดเซฟไว้ดูทีหลังและที่อยากให้ทำที่สุดก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อไซลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีเปล่าขอบคุณค่ะบิตคอยตุลาที่แล้วเองนะปี 2025 มันขึ้นไปทำ all time high ที่ราคาสูงสุดของมันเลยนะฟิว4 ล้านบาทโหตอนนั้นทุกคนแบบหูบิตคอย4 ล้านแล้วเหรอทุกคนตกใจตื่นเต้นมากแต่วันที่ทรายเขียนเรื่องนี้คือวันที่6 กุมภาพันธ์ค่ะซึ่งเมื่อวานคือวันที่5 กุมภาพันธ์บิตคอยมันดิ่งแรงเลยค่ะติดลบ 52% นะคะไส้มันที่ปลายไส้เนี่ยมันอยู่ที่1,900,000 บาทก็ลงมา 52% ละเปิดโซเชียลมีเดียมาหูเต็มฟีดเลยบิตคอยตายแล้วดิอะไรแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าบิตคอยตายรอบนี้มันจะตายแล้วตายเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะฟื้นไหมแต่ในคลิปนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าบิตคอยก่อนหน้านี้มันตายมาแล้วท่าไหนและมันเคยฟื้นขึ้นมาได้ท่าไหนบ้างไปดูกันน้องบิตคอยน้อยถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ตั้งแต่หลังวิกฤตหนี้เน่าซับไพรม์ไครซิสปี 2008 ค่ะวิกฤตนี้มันเกิดขึ้นมาจากการที่พวกเราทุกคนเชื่อใจในระบบที่เรียกว่าธนาคารมากเกินไปค่ะในวันที่มีหนี้จำนองบ้านเน่ามากมายนะคะแต่ว่าธนาคารกลับเอาหนี้จำนองบ้านที่เน่าแล้วพวกนั้นมามัดรวมกันแล้วให้เรตติ้งแบบอย่างหรูเลยแบบ A บวกขายให้กับนักลงทุนทั่วโลกค่ะจนกระทั่งมันโป๊ะแตกขึ้นมาว่าหนี้พวกนี้เนี่ยลูกหนี้จ่ายไม่ไหวแล้วนะกลายเป็นวิกฤตพังระเนระนาดกันทั้งโลกค่ะคนที่ให้กำเนิดบิตคอยขึ้นมานะคะชื่อว่าซาโตชินากาโมโตะที่เป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นองค์กรหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะแต่สร้างบิตคอยขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นเงินที่ประชาชนนะคะสามารถที่จะครอบครองได้จริงๆส่งต่อถึงกันและกันได้จริงๆโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบและไม่ต้องไว้ใจตัวกลางอย่างรัฐบาลหรือธนาคารเลยค่ะจริงๆแล้วซาโตชินากาโมโตะเนี่ยเขาเริ่มเขียนโค้ดบิตคอยขึ้นมาตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะคะและให้กำเนิดโดเมนเนม bitcoin.org ขึ้นมาในวันที่ 18 สิงหาคม 2008 จากนั้นในวันที่ 31 ตุลาคม 2008 ซาโตชินากาโมโตะเขาก็เริ่มเผยแพร่ Bitcoin White Paperให้ทุกคนได้อ่านในวันที่ 9 มกราคม 2009 ซอฟต์แวร์ Bitcoin เวอร์ชัน 0.1 ถูกปล่อยออกมานะคะสร้างเป็นบล็อกเชนบล็อกแรกของ Bitcoin ชื่อว่า Genesis Block of Bitcoin โอเคคลิปนี้ไม่ลงอะไรเทคนิคเกี่ยวกับ Bitcoin นะคะเพราะว่ามันจะยาวไม่ใช่ค่ะเพราะเราไม่เก่งเรื่องนั้นถ้าอยากดูอะไรที่เป็นเทคนิคไปช่องไรชิปนะคะช่องอาจารย์ตั้มแต่ที่ทรายอธิบายจุดกำเนิดของ Bitcoin ให้ฟังเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า Bitcoin มันถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นขั้วตรงข้ามกับระบบที่เรียกตัวเองว่าธนาคารหรือว่ารัฐบาลที่พยายามจะเป็นตัวกลางในการทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเงินของประชาชนตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นชีวิตของ Bitcoin น้อยตั้งแต่เกิดขึ้นมาเนี่ยดูภาพศัตรูของเขาแล้วชีวิตมันไม่ง่ายแน่นอนบิตคอยตอนเกิดขึ้นมาเป็นเด็กเล็กเนี่ยเหมือนแบบเด็กขี้มูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยมีฉายาแย่ๆเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยก็คือ Geek Money เป็น Nerd Currency เป็นเงินของพวก Geek พวก Nerd อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็น Dark Web Money เพราะตอนนั้นมันมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Silk Road ที่มีคนใช้บิตคอยในการซื้อสิ่งของผิดกฎหมายเยอะแยะเลยแบบยาติดปืนอวัยวะเถื่อนอะไรแบบนี้ไปดูได้คลิป Silk Road นะมีทำไว้บางคนเรียกตรงๆเลยว่า Bitcoin คือ Anti Bank Money ค่ะก็คือเป็นเงินที่ต่อต้านระบบธนาคารซึ่งก็ใช่ส่วนคนที่อยู่ข้าง Bitcoin นะเน้นแนวปรัชญาหน่อยก็จะเรียก Bitcoin ว่า Freedom Money หรือว่า People's Money เงินแห่งอิสรภาพเงินของประชาชนอะไรแบบนี้ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกตอนนั้นว่าอะไรผิดอะไรถูกแล้วก่อนที่ Bitcoin จะหัวทิ่มรอบเนี้ย
ปีที่แล้วเอง Bitcoin มันได้ชื่อเล่นว่า Digital Gold เลยค่ะอย่างเท่ถามว่า Bitcoin ที่มันเคยไป4ล้านเนี่ยนะมันเคยโดนทุบลงไปแบบต่ำที่สุดเลยในชีวิตมันเท่าไหร่ต่ำลงไปมากที่สุดจากการโดนทุบใช่ไหมคือ 0.01 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า35 สตางค์อะไรประมาณนี้ในปี 2010 แล้วกว่า Bitcoin มันจะไต่ขึ้นมาได้แต่ละระดับราคาจนกระทั่งไป all time high เนี่ยนะมันตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นโดนทุบโดนแทงมาไม่รู้เท่าไหร่อะเราเข้าเรื่องชาติภพที่1ของ Bitcoin กันเลยค่ะซึ่งชาติภพนี้ Bitcoin โดนแทงไส้ไหลติดลบไปเลย 99% Bitcoin เปิดตัวมาด้วยราคาขายอยู่ที่เหรียญละ1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ1 ดอลลาร์นะไม่ถึงปีค่ะราคา Bitcoin ขึ้นไป32 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1เหรียญ Bitcoin ซึ่งเยอะมากแต่เกิดปุ๊บก็คือดับอย่างรวดเร็วเลยค่ะเพราะตอนนั้นมีคนแฮ็ก Bitcoin จาก Exchange ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Mt. Gox นะคะแฮ็กไปทั้งหมด 850,000 เหรียญค่ะพอแฮ็กไปเสร็จเอากลับมาเทขายใส่กระดานเดิมทำราคา Bitcoin คือล่วงแหลกราคา Bitcoin จากที่มันขึ้นไป32 ดอลลาร์สหรัฐใช่ปะโดนแฮ็กแล้วเอามาเทขายในกระดานเดิมอะล่วงลงไปเลยเหลือแค่0.01 ดอลลาร์สหรัฐนี่คือการโดนทุบครั้งแรก Bitcoin ติดลบ 99% แต่ถามว่าตอนนั้นมีใครสนใจไหมไม่ค่อยมีใครสนใจหรอกเพราะว่า Bitcoin อะเงินเด็กเล็กเด็กขี้มุกโป่งอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยได้สนใจกันแล้วก็ไม่ได้มีผู้ปกครองไม่ได้มีรัฐบาลอะไรมาดูแลแล้วก็เป็นเหรียญไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยแล้วไปช่างมันถ้างั้นเราไปชาติที่2ของ Bitcoin กันเลยค่ะชาตินี้ Bitcoin โดนแทงติดลบ84% ซึ่งหลังจากที่ราคา Bitcoin เนี่ยมันติดลบ 99% ไปอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์สหรัฐนะคะไม่นานมากค่ะประมาณปี 2013 ก็นานอยู่นะราคา Bitcoin เนี่ยมันพุ่งค่ะพุ่งขึ้นไปนะจาก0 ดอลลาร์ไปเป็น 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1เหรียญ Bitcoin โหมันต้องมีอะไรแล้วแหละมันก็เลยทำให้มีคนเริ่มสนใจใน Bitcoin ค่ะแบบเหรียญอะไรตอนราคาขึ้นมันขึ้นได้มากมายขนาดนั้นและอย่างที่บอกตั้งแต่แรกใช่ไหมว่า Bitcoin เกิดมาเพื่อเป็นขั้วตรงข้ามกับระบบหรือว่าธนาคารหรือว่าใครก็ตามที่พยายามจะเป็นตัวกลางในการทำธุรกรรมการเงินระหว่างประชาชนกับประชาชนคือมาเป็นตัวกลางเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เริ่มมีรัฐบาลที่เข้ามาแบบออกตัวเลยไม่เอา Bitcoin ซึ่งรัฐบาลนั้นคือรัฐบาลที่มีความพยายามในการที่จะควบคุมประชาชนและเงินในประเทศเขาอย่างเข้มงวดประเทศหนึ่งคือจีนจ้ะปลายปี 2013 นะคะประเทศจีนออกมาตรการปราบปราม Bitcoin ห้ามสถาบันการเงินท้องถิ่นลงทุนใน Bitcoin อย่านะพ่อตีทำให้ตอนนั้นราคา Bitcoin คือร่วงจาก 1,000 ดอลลาร์ไปเหลือ700 ดอลลาร์สหรัฐต่อ Bitcoin แต่อันนั้นคือยังไม่เรียกว่าตายหลังจากนั้นค่ะปี 2014 Exchange ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Mt. Gox คนดีคนเดิมโดนแฮ็ก Bitcoin อีกแล้วทำไมโดนแฮ็กบ่อยจังเลยอ่ะทีนี้โดนแฮ็กไป 744,408 BTC นะคะตอนนั้นราคาอยู่ที่460 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Mt. Gox ก็เลยต้องประกาศล้มละลายทั้งในโตเกียวแล้วก็สหรัฐอเมริกาไปเลยนะคะทำให้ปี 2014 Bitcoin ได้ชื่อว่าตายอีกแล้วเป็นครั้งที่2เพราะว่าราคา Bitcoin จากที่บอกว่าอยู่แถวๆ700 ดอลลาร์สหรัฐต่อเหรียญนะมันล่วงลงไปลบ 84% เหลือแค่150 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1เหรียญ Bitcoin ค่ะไปต่อชาติที่3ตอนนั้นนะคะปีเดียวกันกับที่ Bitcoin ตายแล้วก็คือล่วงลงไปเหลือ150 ดอลลาร์สหรัฐปีนั้นเนี่ยมันมีเหรียญน้องใหม่กำเนิดขึ้นมาค่ะก็คือ Ether แพลตฟอร์ม Ethereum มาแรงแบบ to the moon มากค่ะเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะคะที่เกิดขึ้นมาใหม่บวก 13,000% ผู้สร้าง Ethereum ใครอยู่วงการคริปโตรู้จักดีคุณวิทริก บุทลินตอนนั้นเขาแบบหูดูแบบเป็นคนเก่งมากเลยนะจะสร้าง Ethereum ขึ้นมาต่อยอดใน Ecosystem จากแพลตฟอร์มของ Bitcoin เดิมเธอเอาเรื่องตอนนั้นก่อนตอนนั้นเขาดูเท่จริงๆไม่เอาตอนนี้อะไรนะวิทริกเทขาย Ethereum ที่ตัวเองสร้างมาแล้ว 3,000 เหรียญโอ้โหล่วงแหลกหลาบปะละเดี๋ยวก่อนเรื่องนั้นคลิปนี้ไม่พูดถึงเรากลับไปที่วิทริก บุทลินเวอร์ชันเท่ๆตอนนั้นว่าเขาสร้างอะไรขึ้นมากับ Ethereum ดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นพอวิทริก บุทลินเขาสร้าง Ethereum ขึ้นมาให้มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันต่อยอดขึ้นมาแบบสร้าง Ecosystem ได้ใช่ปะมันก็เลยทำให้เป็นพื้นที่แบบแห่งความคิดสร้างสรรค์จริงๆมีคนมาสร้าง Ecosystem แบบเติมขึ้นมาแบบเยอะเลยแล้วมันคึกคักจริงๆนะทำให้ตอนนั้นกลายเป็นยุคที่เรียกว่า ICO Initial Coin Offering ค่ะคือมีเหรียญใหม่ๆออกมาเต็มเลยเราคิดดูว่ามันดึงดูดคนได้ขนาดนั้นมันทำให้คนได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆมันก็คงสร้างอะไรที่ทั้งดีทั้งหลอกขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคตลาดคึกคักจริงแต่มีคนรอกระทืบอยู่ค่ะ
เพราะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นตอนนั้นคือการออกมาเลยนะคะแบนคริปโตไม่เอา ICO อะไรทั้งนั้นและช่วงมีนาคมถึงมิถุนายน 2018 ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Social Media แพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยนะคะเขาออกมาแบนเลยค่ะว่าไม่ให้มีโฆษณาพวก ICO เหรียญทั้งหลายบนแพลตฟอร์มของพวกเขาเลยทำให้ Bitcoin ตายเป็นครั้งที่3นะคะตอนนั้น Bitcoin ติดลบลงมา 85% ค่ะลงมาอยู่ที่แถวๆ $3,000 สหรัฐต่อเหรียญ Bitcoin ไปต่อชาติที่ 4 กันเลยค่ะชาตินี้ข้อหาที่โดนประหารก็คือ Bitcoin เธอเปลืองไฟอะโอเคเล่ามาถึงตอนนี้3ชาติ3ภพผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่า Bitcoin ก็ยังกลับมาได้อยู่ดีจากที่ราคาติดลบ 85% ลงไปเหลือที่ $3,000 สหรัฐต่อเหรียญ Bitcoin นะคะมันกลับขึ้นมาค่ะมันเด้งจาก 3,000 ขึ้นมาเป็น $63,000 สหรัฐต่อ Bitcoin OMG ไหมล่ะเพราะว่าตอนนั้น Bitcoin มันเริ่มมี use case ระดับโลกแล้วอย่างเช่น Tesla เลยให้ซื้อรถได้ด้วย Bitcoin มีผลิตภัณฑ์การลงทุนแบบ DeFi อะไรออกมาเต็มเลยคือสเต็กเงินฝากเงินแบบคู่เหรียญเนี่ยนะจะรู้เลยว่าดอกเบี้ยหลักแบบ 5% 10% คือน้อยใครเป็นเด็ก DeFi ยุคนั้นเนี่ย Pancake Swap อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันรู้เลยว่ามันมาแรงนี่อย่างนี้เล่นอังกอร์อะไรเงี้ยแต่ถึงแม้ว่ามันจะแบบคือคักอะไรแค่ไหนก็ตามแต่เหมือนแบบดูเส้นชะตาบิตคอยแล้วมันคงถูกกำหนดมาให้ชะตาค่อนข้างกุดนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้บิตคอยนะโดนข้อหาใหม่สั่งประหารค่ะเพราะว่าบิตคอยเปลืองไฟถามว่าเปลืองจริงไหมก็เปลืองจริงอยู่นะเพราะว่าบิตคอยอ่ะมันต้องขุดไงเพราะฉะนั้นในการขุดบิตคอยขึ้นมาเนี่ยนะแต่ละปีเนี่ยต้องใช้ไฟมากถึง150 เทราวัตต์ต่อปีค่ะหลังจากนั้นนะคะรัฐบาลเจ้าเก่าเลยจีนประกาศแบนบิตคอยห้ามขุดบิตคอยนะมันเปลืองไฟพอจีนนำปุ๊บนานาชาติก็เลยตามนะคะบิตคอยก็เลยโดนประหารค่ะทีนี้ก็เลยตายอีกครั้งเป็นครั้งที่4บิตคอยตายครั้งที่4ราคาร่วงลงไปติดลบ 56% นะคะจาก $63,000 สหรัฐลงไปอยู่ที่ 29,000 ค่ะและบิตคอยตายเป็นชาติที่5ชาตินี้คือชาติแห่งการลดดอกเบี้ยบิตคอยเนี่ยโดนทุบลงไปติดลบ 77% ค่ะบิตคอยลาโลกผ่านด่านเคราะห์อะไรใดๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะย่อไปได้แป๊บๆก็คือตายไปแป๊บๆอีกแค่4 เดือนก็กลับมาที่ราคาเดิมก็คือจาก 29,000 4 เดือนขึ้นมาที่ 68,000 เหมือนเดิมยาดีหรืออะไรฟื้นเร็วเวอร์แต่อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าบิตคอยเขาน่าจะเป็นคนที่ชะตาค่อนข้างกุดฟื้นปุ๊บมีเรื่องให้ตายต่อปั๊บเพราะตอนนั้นพอ4 เดือนใช่ปะมันฟื้นกลับขึ้นมาที่ราคาเดิมปุ๊บอะค่ะมันก็มีข่าวว่า Federal Reserve ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเขาประกาศเลยว่ามีแนวโน้มว่าจะลดดอกเบี้ยพอเริ่มมีข่าวราคาบิตคอยมันค่อยๆลงจนกระทั่งเมษายน 2022 คือตรงกับวันที่สหรัฐอเมริกาคือ Federal Reserve ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นแหละค่ะหน้าผาแดงฉาดในชาร์ตบิตคอยนะคะมันก็ลากยาวไปเลยค่ะจาก 68,000 นะตอนนั้นที่มันลดลงมาเรื่อยๆมันอยู่ประมาณ 47,000 แล้วหลังจากนั้นมันก็แบบเทยาวค่ะยาวไปค่ะ3 เดือนติดแท่งแดงยาวๆจนกระทั่งเกิดเป็นแบบโอ้โหกระแสบิตคอยตายอีกแล้วเป็นครั้งที่5แล้วราคาบิตคอยนะคะที่บอกว่ามันไหลยาวมากๆเนี่ยมันลงไปใกล้ๆจบแถว17,000แล้วมันก็สะดุดปึ้งอีก1 ดอกลงไปแถวๆ15,000หลังจากนั้นมันก็ทรงไซด์เวย์อะไรแบบเนี้ยคือแบบตายอ่ะขอนอนพักแป๊บซึ่งสาเหตุการตายตอนนั้นเนี่ยนะคะด้วยความที่ใจทันเนาะก็จะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุการตายตอนนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมีสถาบันใหญ่ที่คนคิดว่ามันก็คงน่าเชื่อถือแหละแต่มันตายก่อนไงมันก็เลยไปกระทบความน่าเชื่อถือแรงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเทราเครือข่ายเดียวกันกับเหรียญลูน่าซึ่งเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกตอนนั้นซึ่งลูน่ามันดันมีอีโคซิสเต็มผูกกันกับอังกอร์โปรโตคอลอังกอร์โปรโตคอลก็คือใครที่เอาเหรียญ UST ไปฝากไว้ที่อังกอร์โปรโตคอลเนี่ยจะได้ดอกเบี้ย 20% ตอนนั้นใช้อยู่ด้วยซึ่งในอังกอร์โปรโตคอลนะคะเคยมีเงินหมุนเวียนอยู่ในนั้นสูงสุดคือ $1,500 ล้านสหรัฐมันเคยได้ชื่อว่าเป็นธนาคารแห่งโลกคริปโตเคอเรนซีเลยแหละแต่อะไรใดๆคือตอนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยนะไอเหรียญคริปโตที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกราคาล่วงแบบลักพูเลยพอลูน่าล่วงก็คือ UST ก็ล่วงจำไม่ได้ว่าใครล่วงก่อนแต่มันล่วงพร้อมกันเพราะมันผูกติดกันค่ะราคาเหรียญลูน่าคือตอนนั้นใครติดอยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกด้วยนะมันเคยขึ้นไปสูงสุดถึง$117 สหรัฐต่อเหรียญตอนล่วงลงมาแบบ0.000
00ยาวมากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความผวาครั้งใหญ่ในวงการคริปโตเคอเรนซีเลยค่ะแล้วพอหลังจากที่เหรียญ UST มันล้มไปมันก็เกิดเป็นโดมิโนแห่งการล้มของเครือข่ายคริปโตเคอเรนซีนะคะไม่ว่าจะเป็น 3AC Celsius แล้วก็ Voyager Coindex รายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการล่มสลายของ Luna นะคะคือมากกว่า 470,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะทำให้คนจำนวนมากคือเสื่อมศรัทธาในคริปโตไปแรงๆแต่อันนั้นที่ว่าแรงแล้วมีแรงกว่านี้อีกก็คือรายที่ 2 กระดานเทรดเลยค่ะ FTX กระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะของคุณแซมแบงก์แมนฟรีไปดูคลิปได้ซึ่งกระดาน FTX เนี่ยมันมีมูลค่าสูงถึง 32,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วมันล้มละลายเพราะเจ้าของทุจริตภายในค่ะออกเหรียญตัวเองมาค้ำประกันหนี้มาค้ำประกันเงินตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือโกงเงินฝากลูกค้าด้วยทำยังไงก็ไม่รู้แหละจนกระทั่งมันออกไปแล้วโป๊ะ Coindex อีกแล้ว Coindex จับโป๊ะได้แล้วออกมาแฉงบการเงินค่ะทำเอา FTX ล่วงยันลากมะม่วงเลยอดีต CEO แซมแบงก์แมนฟรีนะคะก็เลยโดนโทษจำคุกไปตอนนั้นโทษเนี่ย110 ปีแต่เอาจริงๆตอนที่โดนโทษไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะก็นอนในคุกไปเรียบร้อยแล้วบางทีเหงาๆก็ให้เพื่อนแบบส่ง X ขึ้นมาทักทายจากในคุกก็มีรอยเตอร์รายงานมูลค่าของคริปโตที่มันติดอยู่กับ FTX ตอนที่เกิดเรื่องแล้วถอนออกไม่ได้นะมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐข้อมูลของ Exclaim เนี่ยจำนวนผู้เสียหายจาก FTX ร่วงแบบรายบุคคลนะราวๆ15 ล้านคนตอนนั้นเรียกว่าตายตามๆกันเป็นแถบเลยค่ะแล้วทรายก็ยังนึกอยู่นะว่า Binance เนี่ยน่าจะรอดแหละแต่รอดแบบสะบักสะบอมพอสมควรเลยเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะ Binance โดน SEC ตั้งข้อหาหนักหลายกระทงเลยนะคะแบบเป็น10ข้อหาหลักๆก็คือฟอกเงินซึ่งสุดท้ายBinance ต้องยอมจ่ายค่าปรับไปสูงถึง 4.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะส่วนอดีต CEO ของ Binance คุณฉางเผิงเจ้านะคะก็ติดคุกค่ะเพิ่งออกมาได้ไม่กี่เดือนนี่แหละแต่ใดๆหลังจากที่ Bitcoin ตายแล้วไปรอบนั้นนะคะจากต่ำสุดที่ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ Bitcoin มันก็วิ่งกลับขึ้นไปที่ทะลุแสนไป 125,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ Bitcoin หรือราวๆ4 ล้านบาทมาแล้วค่ะทุกคนซึ่งมันวิ่งขึ้นไปที่จุดนั้นได้เพราะว่ามันมีกระแสตั้งแต่แบบโอ้โหดันมาละสถาบันใหญ่โดยเฉพาะสถาบันการเงินที่มันบริหารเงินใหญ่ที่สุดในโลก BlackRock เขาได้รับการอนุมัติจาก SEC ให้สามารถที่จะขาย Bitcoin Spot ETF ได้หลังจากนั้นก็มีอีกหลายข่าวเลยนะคะที่ทำให้คนรู้สึกว่าหุยนี่คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วมั้งที่คนธรรมดาอย่างฉันจะเข้าซื้อ Bitcoin ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะโดนสถาบันแบบกวาดไปหมดไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะก็ประกาศให้ Bitcoin เนี่ยเป็น Reserve Currency แล้วก็ประกาศออกมาเลยด้วยว่าสหรัฐอเมริกานะมี Bitcoin อยู่มากถึง 198,000 BTC ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อเน้นยึดมาก็ตามส่วนรัฐบาลจีนก็ประกาศออกมาเหมือนกันนะคะว่าจีนเนี่ยก็มีไม่ได้น้อยกว่าสักเท่าไหร่นะจีนมีมากถึง 190,000 BTC เลยอังกฤษค่ะก็มีมากถึง 61,000 BTC นะจ๊ะแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศมากๆที่บอกเลยค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยถือ Reserve เป็น BTC ไม่ว่าจะเป็นยูเครนภูฏานเอลซัลวาดอร์ UAE เวเนซุเอลาค่ะฟินแลนด์ CoinGecko นะคะรายงานว่ารัฐบาลทั่วโลกถือ Bitcoin ในปี 2025 เนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมด 463,741 BTC หรือคิดเป็นประมาณ 2.3% ของ supply BTC ทั้งหมดมันก็เลยกลายเป็นมีกระแสขึ้นมานะคะช่วงนั้นว่า Bitcoin คือ Digital Gold เลยเธอเพราะตั้งแต่ Bitcoin มันเริ่มไปแตะ3 ล้านบาทต่อเหรียญมันก็ feeling FOMO ละไม่มีได้หรือเปล่าต้องมีแล้วนะถ้าไม่มีไม่ซื้อ Bitcoin เอาไว้อีกหน่อยลูกโตขึ้นลูกแซวเลยนะว่าแบบมามีทำไมไม่ซื้อ Bitcoin เอาไว้ให้แต่แล้วอย่างที่บอกว่า Bitcoin เป็นเด็กดวงกุดเกิดค่ะแต่เกิดได้แป๊บตายอีกแล้วเพราะว่า Bitcoin เขาข่าวว่าขึ้นมาได้เพราะว่าสถาบันการเงินขนาดใหญ่มันเข้าใช่ปะซึ่งเข้าจริงๆแต่ล่าสุดนะคะ BlackRock เองเนี่ยนะคะก็โดนถอน Bitcoin คือ BlackRock อาจจะไม่ได้เป็นคนขายแต่ว่ามันมีคำสั่งให้ขายคือถอน Bitcoin ใน BlackRock เนี่ยนะคะข่าววันที่31 มกราคมค่ะมีคำสั่งขาย Bitcoin ออกมาสูงถึง528 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่ง Coindex รายงานนะคะว่านี่คือจุดคำสั่งขาย Bitcoin ใน BlackRock ที่สูงพีคที่สุดตั้งแต่ BlackRock เคยมี Bitcoin มาเลยและ
คุณไมเคิลเซลเลอร์ของบริษัท MicroStrategy ที่ตอนนี้ชื่อว่า Strategy เนี่ยนะคะราคาบิตคอยที่ร่วงลงมาก็คือต่ำกว่าต้นทุนของ MicroStrategy แล้วเนาะแล้วไหนจะเป็นการแบบออกบอนอะไรใดๆอีกที่มันน่าจะลากลงมาและมีผลกระทบกับราคาบิตคอยได้เลยเพราะว่า MicroStrategy เนี่ยนะคะเขาถือบิตคอยเอาไว้สูงถึง supply บิตคอยนะ 3.3% ของ supply บิตคอยทั้งหมดค่ะถ้าอยากจะรู้ว่ากลไกมันเป็นอะไรยังไงประมาณไหนเนี่ยนะคะทรายทำคลิปเกี่ยวกับ MicroStrategy เอาไว้แล้วไปลองดูกันได้ส่วนถ้าใครอยากจะรู้ว่าบิตคอยมันทรงหมีแบบไหนอีกคลิปหนึ่งบิตคอยทรงหมีอันนี้ก็ไปดูกันได้เหมือนกันแต่บอกได้เลยนะคะว่าบิตคอยตายรอบนี้อาจจะไม่เหงาเพราะว่าหลายๆสินทรัพย์ก็คือดูทำท่าว่าจะล่วงหรือไม่ก็ผันผวนรุนแรงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นด้วยความที่ตอนนี้โลกเรามันกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนทางแยกที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจการค้าแล้วก็ geopolitics สุดท้ายนี้นะคะบิตคอยชาติที่6ตายแล้วตายไหมตายหรือยังตายแล้วจะฟื้นไหมฟื้นขึ้นมาคราวนี้จะขึ้นไปสูงกว่าเดิมได้อีกจริงๆไหมไม่มีใครรู้หรอกค่ะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามนะคะเดี๋ยวช่องทราย Money Monster ก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้ฟังกันอีกและกันกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ